66 ล้านปีก่อนโลกเผชิญหน้ากับการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่อุกกาบาตยักษ์พุ่งชนโลกปลดปล่อยหายนะที่ทำให้อุณหภูมิทั่วโลกดิ่งลงเหวและยุคอันรุ่งเรืองของไดโนเสาร์ต้องสิ้นสุดลงโลกที่ฟื้นคืนกลับมานั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไรและใครคือผู้ที่ขึ้นมาครองบัลลังก์ต่อจากไดโนเสาร์คำตอบทั้งหมดนั้นถูกฝังอยู่ใต้ผืนดินนับ10 ล้านปีและมันกำลังจะถูกเปิดเผยในสถานที่ที่ไม่มีใครคาดคิดเหมืองถ่านหินที่ลึกที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนี่คือการเดินทางย้อนเวลากลับไปสู่ยุคที่ถูกลืมยุคที่นักล่าโบราณกลับมามีขนาดมหึมาอีกครั้งร่วมไขความลับนี้ไปกับอับดุลไททูบในเซอร์เรฮอนไขปริศนาโลกที่สาบสูญสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามClarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่รู้จักกันในชื่อ KT Extinction ได้ทำลายล้างสิ่งมีชีวิตประมาณ 3 ใน 4 ของโลกระบบนิเวศทั้งหมดล่มสลายและยุคของยักษ์ใหญ่ดูเหมือนจะจบลงโลกหลังหายนะครั้งนั้นเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและปริศนาคำถามสำคัญคืออะไรคือสิ่งที่รอดชีวิตและพวกมันฟื้นตัวในโลกใบใหม่นี้ได้อย่างไรเป็นเวลาหลายทศวรรษที่ช่วงเวลาทางธรณีวิทยาถัดมาหรือที่เรียกว่ายุคพาลิโอซีนยังคงเป็นหน้ากระดาษที่ว่างเปล่าสำหรับนักวิทยาศาสตร์เราแทบไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับโลกที่เกิดขึ้นมาแทนที่ยุคไดโนเสาร์แต่ในความเป็นจริงมีผู้รอดชีวิตที่ได้เปรียบในภาวะวิกฤตนี้สัตว์เลือดเย็นอย่างเต่างูและจระเข้มีความสามารถในการเอาตัวรอดที่น่าทึ่งพวกมันสามารถกินซากศพอดทนรอคอยและทนอยู่ในสภาวะขาดแคลนอาหารได้นานนับเดือนความสามารถในการรอให้หายนะผ่านพ้นไปนี้เองคือสิ่งที่ทำให้พวกมันกลายเป็นผู้สืบทอดโลกใบใหม่คำตอบของปริศนาทั้งหมดถูกพบในสถานที่ที่ห่างไกลจากห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์มากที่สุดที่นี่คือเหมืองถ่านหินเซอร์เรฮอนในประเทศโคลัมเบียหนึ่งในเหมืองถ่านหินแบบเปิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกรถบรรทุกขนาดเท่าตึก2 ชั้นกำลังขุดเจาะถ่านหินลึกลงไปในเปลือกโลกแต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือการขุดแต่ละชั้นนั้นเปรียบเสมือนการค่อยๆพลิกหน้าปฏิทินย้อนเวลากลับไปในปี 2003 คนงานเหมืองได้ขุดไปถึงชั้นหินสำคัญที่ก่อตัวขึ้นเมื่อกว่า10 ล้านปีหลังจากการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์และสิ่งที่พวกเขาพบก็น่าทึ่งเป็นอย่างมากศาสตราจารย์โจนาธานบรอสนักบรรพชีวินวิทยาผู้ศึกษาชีวิตในยุคพาลิโอซีนรีบนำทีมวิจัยของเขามุ่งหน้าสู่โคลัมเบียทันทีสำหรับเขานี่อาจเป็นโลกที่สาบสูญที่เขาตามหามาทั้งชีวิตความตื่นเต้นนั้นชัดเจนมากดังที่ทีมงานกล่าวว่าทุกครั้งที่เรามาที่เซอร์เรฮอนเราจะพบสิ่งใหม่เสมอเบาะแสแรกที่ทีมของบรอสพบไม่ใช่กระดูกของสัตว์ร้ายแต่คือใบไม้ฟอสซิลใบไม้จำนวนมหาศาลกระจัดกระจายอยู่ในชั้นหินบอกเล่าเรื่องราวของสภาพแวดล้อมในยุคนั้นพวกเขาพบหลักฐานชิ้นแรกๆของพืชอย่างอะโวคาโดขิงช็อกโกแลตและถั่วนี่คือหลักฐานที่ชัดเจนว่าระบบนิเวศป่าฝนแบบใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วในยุคนั้นลักษณะของใบไม้เหล่านี้ยังบอกใบ้ถึงสภาพอากาศใบไม้ที่มีขอบเรียบมักพบในสภาพแวดล้อมที่ร้อนจากการวิเคราะห์นี่คือป่าฝนเขตร้อนที่ทั้งร้อนและชื้นแฉะนักวิทยาศาสตร์ประเมินว่ามันอาจจะร้อนกว่าป่าฝนในปัจจุบันถึง 4 องศาเซลเซียสสภาพอากาศที่ร้อนระอุนี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อสิ่งมีชีวิตแต่มันกลับเป็นเตาอบชั้นดีที่เร่งให้เกิดวิวัฒนาการของยักษ์ใหญ่ที่กำลังจะตามมาเมื่อทีมงานเริ่มมองหาฟอสซิลสัตว์พวกเขาแทบไม่ต้องรอนานภายในเวลาเพียง 10-15 นาทีแรกพวกเขาก็พบกับกระดูกชิ้นแรกและสิ่งที่พวกเขาพบก็มีคุณสมบัติเด่นที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือขนาดนี่คือดินแดนแห่งยักษ์ยุคใหม่การค้นพบที่โดดเด่นชิ้นแรกคือคาร์โบเนมีสเต่าน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในยุคของมันในขณะที่เต่าน้ำจืดในปัจจุบันอาจมีขนาดยาวไม่เกิน2 ฟุตแต่เจ้าตัวนี้มีขนาดใหญ่เท่ารถยนต์สำหรับครอบครัว
และมีกะโหลกใหญ่เท่ากับลูกฟุตบอลแต่ความน่าสนใจไม่ได้อยู่ที่ขนาดเพียงอย่างเดียวกระดองของมันที่ควรจะเป็นเกราะป้องกันชั้นเยี่ยมกลับเต็มไปด้วยร่องรอยความเสียหายทีมงานพบรอยเจาะและรอยกัดทั่วทั้งกระดองนี่คือหลักฐานว่าเต่าตัวนี้ถูกกัดและอาจจะถูกกัดหลายครั้งตลอดชีวิตของมันปริศนาได้เริ่มขึ้นแล้วอะไรกันที่อยู่ในหนองน้ำแห่งนี้ที่มีพลังกัดมหาศาลพอที่จะเจาะเกราะที่หนาขนาดนี้ได้นักวิทยาศาสตร์พบหลักฐานของนักล่าที่รับผิดชอบการโจมตีเต่ายักษ์ครั้งนี้อย่างรวดเร็วนั่นคือจระเข้เมืองแห่งนี้เต็มไปด้วยฟอสซิลจระเข้โบราณดร. อเล็กซ์ เฮสติงส์สมาชิกในทีมของบรอสพบจระเข้หลายสายพันธุ์รวมถึงสายพันธุ์ที่มีจมูกสั้นซึ่งถูกตั้งฉายาว่านักขย่ำเต่าเนื่องจากฟันของมันเข้ากันได้ดีกับรอยบนกระดองเต่ายักษ์แต่เรื่องราวกลับมีความซับซ้อนจระเข้สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดที่พวกเขาพบในตอนนั้นคืออาร์เทอรอนติซูคัสกลับมีขนาดใหญ่เพียง 15-21 ฟุตซึ่งแม้จะใหญ่แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในยุคปัจจุบันนี่เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจเมื่อเทียบกับขนาดมหึมาของเต่ารอยแผลบนเต่ายักษ์ยังคงบอกใบ้ว่ามีนักล่าที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนตัวอยู่ในเหมืองเซอร์เรฮอนการค้นพบครั้งประวัติศาสตร์มักเกิดขึ้นจากความบังเอิญในขณะที่ทีมงานกำลังเก็บตัวอย่างมีกระดูกชิ้นหนึ่งที่นักวิจัยไม่แน่ใจว่าคืออะไรโจนาธาน บรอสจำได้ว่าเขากับนักศึกษาดูมันและไม่แน่ใจเขาจึงห่อมันและเขียนป้ายกำกับไว้ว่าจระเข้กระดูกชิ้นนั้นถูกส่งกลับไปที่ห้องแลบในฟลอริดาคืนหนึ่งขณะที่ดร. เฮสติงส์กำลังแกะฟอสซิลเขาตระหนักว่ากระดูกชิ้นนี้มีโครงสร้างแตกต่างอย่างสิ้นเชิงมันไม่ใช่จระเข้แต่มันคือกระดูกสันหลังของงูพวกเขารีบนำมันไปเทียบกับโครงกระดูกของอนาคอนดาและงูหลามแต่ทุกสิ่งที่พวกเขานำมาเทียบกลับเล็กกว่ากระดูกที่อยู่ในมือพวกเขาติดต่อดร. เจสัน เฮดผู้เชี่ยวชาญระดับโลกด้านการคำนวณขนาดงูโบราณซึ่งหลังจากที่ทำการคำนวณซ้ำแล้วซ้ำเล่าข้อสรุปที่ได้ก็น่าทึ่งจนแทบไม่อยากเชื่อนี่คือกระดูกของงูที่มีความยาวเกือบ50ฟุตหรือประมาณ15เมตรมันถูกตั้งชื่อว่าไททันโอโบอาด้วยน้ำหนักกว่า1ตันมันกลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลกและเป็นเวลาหลายปีที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าไททันโอโบอาคือสุดยอดนักล่าหนึ่งเดียวผู้อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในหนองน้ำโบราณแห่งนี้เรื่องราวควรจะจบลงตรงนั้นแต่มรดกของเซอร์เรฮอนยังคงมีความลับซ่อนอยู่อีกโจนาธาน บรอสได้เรียกอันโด รินคอนหนึ่งในนักศึกษาปริญญาโทที่เก่งที่สุดของเขาให้มาช่วยสำรวจและไม่นานสายตาอันเฉียบคมของรินคอนก็พบกับกระดูกขนาดใหญ่อีกชิ้นหนึ่งการคาดเดาแรกของรินคอนคือมันดูเหมือนไดโนเสาร์แต่นั่นเป็นไปไม่ได้เพราะไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปหมดแล้วในยุคนั้นหรือนี่อาจจะเป็นสัตว์ร้ายตัวจริงที่โจมตีเต่ายักษ์คาร์โบเนมีสเมื่อกระดูกชิ้นนี้ถูกส่งไปให้ดร. เฮสติงส์เขาก็รู้ในทันทีว่ามันคือจระเข้แต่เป็นจระเข้ที่ใหญ่กว่ามากกว่าทุกตัวที่พวกเขาเคยพบในเมืองนี้นี่คือเบาะแสที่บ่งชี้ว่าจระเข้ขนาดยักษ์นั้นรอดชีวิตจากเหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่มาได้ทีมงานนำกระดูกชิ้นนี้ไปทำ CT สแกนเพื่อดูโครงสร้างภายในผลสแกนเผยให้เห็นเนื้อกระดูกที่แน่นและแข็งแกร่งซึ่งเป็นลักษณะของตัวเต็มวัยและเมื่อคำนวณขนาดมันคือจระเข้ที่มีความยาวถึง 8.63 เมตรหรือเกือบ30ฟุตสัตว์ร้ายหนัก3ตันตัวนี้มีขนาดทัดเทียมกับจระเข้ในยุคไดโนเสาร์เลยทีเดียวเซอร์เรฮอนเป็นระบบนิเวศที่ไม่เหมือนที่ใดในโลกมันคือโลกที่ร้อนและชื้นแฉะที่ซึ่งสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์2สายพันธุ์ไททันโอโบอาและเมกาครอกหรือจระเข้ยักษ์ต้องอาศัยอยู่ในระบบนิเวศเดียวกันและการอยู่ร่วมกันนี้ย่อมนำไปสู่ความขัดแย้งภาพความขัดแย้งนี้ยังคงปรากฏให้เห็นแม้ในปัจจุบันในพื้นที่ชุ่มน้ำเอเวอร์เกรดงูหลามพม่าที่รุกรานจากต่างถิ่นมักจะต่อสู้แย่งชิงพื้นที่กับอลลิเกเตอร์อเมริกันเจ้าถิ่นมีหลักฐานชัดเจนว่าพวกมันกินกันเองนี่คือสงครามบทเดิมที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ58ล้านปีก่อนแล้วในอดีตใครคือผู้ชนะไททันโอโบอามีอาวุธคือพลังรัฐมหาศาลที่ประเมินไว้สูงถึง 1.3 ล้านปอนด์แต่จระเข้ยักษ์ก็มีพลังกัดที่ 15,000 ปอนด์เทียบเท่ากับ T-Rex ตัวตัดสินที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่วิธีฆ่าแต่อยู่ที่วิธีการกินงูนั้นจำเป็นต้องกลืนเหยื่อทั้งตัวแม้ไททันโอโบอาจะอ้าปากได้กว้างกว่า2เมตร
แต่งานวิจัยชี้ว่ามันอาจไม่สามารถจัดการกับเหยื่อที่มีมวลเกิน 60% ของน้ำหนักตัวมันเองได้จระเข้ยักษ์ตัวเต็มวัยที่หนัก3 ตันนั้นใหญ่เกินกว่าจะกลืนได้ในทางกลับกันจระเข้ไม่จำเป็นต้องกลืนเหยื่อทั้งตัวพวกมันใช้วิธีฉีกเหยื่อเป็นชิ้นๆดังนั้นที่หลายคนเคยยกตำแหน่งให้ไททันโอโบอาได้ครองตำแหน่งผู้ล่าชั้นบนสุดแต่ตอนนี้ดินแดนแห่งยักษ์ได้ค้นพบผู้ปกครองตัวใหม่แล้วนั่นคือจระเข้ยักษ์แห่งเซอร์เรฮอนนี่คือสุดยอดนักล่าตัวจริงแห่งยุคพาเลโอซีนนั่นเอง